พูดถึงเรื่องหนังนะคะเราก็มีเรื่องราวน่ารักค่ะของนักแสดงนะคะภาพยนตร์เรื่อง Tussy and the Fake นั่นเองปิงปองธงชัยมาเล่าให้ฟังกันค่ะต้องยอมรับเลยว่าปลายปีนี้เนี่ยเป็นกระแสของเธอมากนะคะเพราะเธอมาแรงจริงๆค่ะโดยเฉพาะการเล่นภาพยนตร์เรื่อง Tussy and the Fake ค่ะประกบคู่ซุปตาตัวแม่อย่างคุณชมพู่อารยาเรียกว่าความฝันเป็นจริงนะคะเพราะนี่เป็นหนังเรื่องแรกของเธอแถมยังได้ประกบซุปตาตัวแม่แน่นอนว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทำให้ปิงปองเนี่ยได้มีโอกาสใกล้ชิดกับแม่ชมจนมีความสนิทสนมนะคะถึงขั้นที่แม่ชมเนี่ยหอบเอาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณต่างๆมาให้เธอถึงกองถ่ายกันเลยทีเดียวและแน่นอนค่ะเวลาที่แม่ชมไปกองถ่ายก็มักจะพาลูกแฝดสุดน่ารักอย่างสายฟ้าแล้วก็พายุไปด้วยนะคะก็เลยทำให้ปิงปองเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับหลานๆแล้วก็หลงเสน่ห์ของสองแฝดเข้าอย่างจังค่ะโดยปิงปองบอกว่าตอนแรกที่เจอกับสายฟ้าแล้วก็พายุเนี่ยหลานก็จะออกแนวกลัวๆเพราะว่าเธอเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็เสียงดังเธอก็เลยไปหาเคล็ดลับนะคะด้วยการเอาของเล่นไปหลอกล่อจนตอนนี้เนี่ยสามารถเข้ากับหลานได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะค่ะว่าแต่ของเล่นที่ปิงปองเอาไปล่อหลานนี่คืออะไรอะคะหลานไม่เอาครั้งแรกที่เจอกันคือแบบเราอ่ะหลานนะโหคนรักทั้งประเทศเลยขอว่าคนชอบอ่ะคนตามเนาะหลานอ่ะเนอะนึกออกป่ะแม่ก็ตามหลานตามอะไรกันโอ้โหฟอลโล่เยอะอ่ะนึกออกป่ะเราก็แบบชาวบ้านอ่ะอยากจะถ่ายคอนเทนต์หลานอ่ะหลานเล่นกับหน้าหลานเซนแต่หลังๆพอแบบเราเริ่มแบบจริงใจมากขึ้นหมายถึงว่าแบบก็อยู่กับหลานก็อยากเล่นหลานจริงๆไม่รู้ทำยังไงก็หาวิธีเลยหันไปหมู่บ้านเอื้ออาทรเขาทำการล้างต้นกล้วยเขาจะเอาใบไปทำขนมนู่นขนมนี่ถวายพระถวายเพลอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าก้านมันยังเหลือยายน้อยก็ทำการแบบมันนี่กรีดแล้วก็ขี้กับเอามาให้หลานที่กองแบบหลานคงไม่เคยเห็นมั้งอะไรเงี้ยถือแกว่งเป็นไม้เป็นอาวุธเป็นอะไรมาเล่นมั่วไปหมดเลยไม่ปล่อยเลยนะโอ้ยหลานชอบมากอันนี้โอเคมากเลยดีใจมากเจอกันก็พาหลานเล่นวิ่งไล่จับวิ่งอะไรกันโน้สนุกสนานหลานก็ไปนอนกองกับพื้นว่าถ้าแม่ธรณีไหว้ที่หนึ่งไหว้ที่สองไหว้ที่สามแต่งหญิงหลานจะชอบมากเวลาแต่งหญิงสายฟ้าเนี่ยจะหลอกง่ายสายฟ้ามาเลยลูกหลานจะมองนมนี่ความเป็นแม่มันมาไงหลานก็มองปุ๊บพออุ้มปุ๊บแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับหลานเรียกแม่สิลูกฉันเป็นแม่เธอนะอย่างเงี้ยหลานก็มองหน้าแล้วก็หลบแล้วนะจับนมมือกัน